วัสดีค่ะวันนี้ Lady Story by Sarin จะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลกันทะเลที่เราจะไปในวันนี้นะคะก็คือทะเลกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก่อนจะไปถึงประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเราต้องผ่านถึง3จังหวัดด้วยกันก็คือจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็จังหวัดเพชรบุรีรวมระยะทางประมาณ280กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมงค่ะระหว่างทางเราก็แวะรองท้องด้วยก๋วยเตี๋ยวข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบเผลอแป๊บเดียวก็ถึงกุยบุรีแล้วค่ะและที่พักของเราในวันนี้ก็คือโรงแรมครอสทกุยบุรีเป็นสถานที่พักผ่อนที่ชิลๆมากเลยค่ะไม่มีกิจกรรมแอดเวนเจอร์อะไรให้เราได้ผจญภัยมากมายนักเรียกได้ว่ามาพักผ่อนแบบจริงๆจังๆเลยค่ะมาถึงก็มีเวลคัมดริงก์ก็คือน้ำสับปะรดที่รสชาติกลมกล่อมหอมหวานชื่นใจมากๆเลยเหมาะกับอากาศร้อนๆเป็นที่สุดบรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นสุดๆไปเลยค่ะหลังจากทานน้ำสับปะรดไปแล้วพนักงานต้อนรับก็จะพาเราไปที่ห้องพักค่ะซึ่ง Cross 2 เนี่ยจะอยู่ติดกับชายหาดส่วนตัวซึ่งไม่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่านมากนักลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติมาครั้งนี้ไม่เจอคนไทยเลยเงียบมากบรรยากาศสงบความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นบ้านของเราเองแล้วก็มาถึงห้องพักกันแล้วค่ะเปิดเข้าไปเลยการตกแต่งของ Cross 2 เป็นธรรมชาติมากๆค่ะนี่เครื่องทำกาแฟสดกาแฟร้อนอร่อยมากรู้สึกว่าจะมี3สูตรที่บ้านจะชอบสีเหลืองกันนี่เป็นโซนห้องน้ำของเขาในห้องเนี่ยกลางวันก็ไม่ต้องใช้ไฟเลยที่นอนยังเรียบตึงอยู่ในตอนนี้แต่อีกสักพักจะไม่ตึงแล้วเห็นไหมคะธรรมชาติมากๆแต่จากที่เห็นว่าโรงแรมเนี่ยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ในห้องใช้หินเป็นหินแบบมีทรายๆด้วยนะแต่ในห้องไม่มีมดเลยไม่มีแมลงด้วยทั้งที่ห้องน้ำเนี่ยเปิดโล่งข้างบนเปิดโล่งเลยคือเจ้าของโรงแรมเนี่ยวางระบบไว้ดีมากในห้องก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะเป็นสระขนาดไม่ใหญ่มากนักแต่ก็ทำให้ครอบครัวเราถึงกับมาปรึกษากันเลยว่าทำสระน้ำที่บ้านยังไงติดใจมากๆเลยค่ะคือตอนที่ไปเนี่ยก็อากาศร้อนมากๆปกติแล้วว่าถ้าไปทะเลเนี่ยจะต้องเจอคนเยอะๆไม่เคยเจอทะเลที่แบบไม่มีคนอย่างนี้มาก่อนเลยมาดูห้องน้ำกันดีกว่าค่ะห้องน้ำก็เลิศมากคือไม่ได้ถ่ายให้ดูข้างบนนะคะข้างบนเปิดโล่งเราจะลงมาดูชายหาดกันแล้วลมแรงมากๆค่ะไม่มีคนเลยเห็นไหมคะชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะยังไม่ลงมาเล่นทะเลกันก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาช่วงเวลาไหนแต่เขาจะชอบเล่นสระว่ายน้ำมากกว่าตอนนี้ที่เห็นเดินชิวๆเนี่ยจริงๆแล้วร้อนมากเลยนะคะแสบตัวมากเลยแต่เพื่อสีสันของทะเลที่สวยสดงดงามเราก็ต้องถ่ายกันกลางวันแบบกลางแจ้งแบบนี้มาค่ะเดินไปชมทะเลกันเรื่อยๆพักผ่อนไปกับเรานะคะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาว่างที่จะไปเราจะใช้จินตนาการไปด้วยกัน
นี้จะเห็นว่าไม่มีสาระอะไรค่ะมาพักผ่อนล้วนๆทุกคนมาแบบปล่อยจิตปล่อยใจไปตามธรรมชาตินี่ก็เป็นจักรยานของทาง Cross to นะคะเริ่มต้นเช้าวันใหม่กับเสียงคลื่นของทะเลเนี่ยเป็นอะไรที่ดีจริงๆเลยและในตอนเช้าก็ยังไม่มีผู้คนอีกเช่นเคยแต่ก็ดีนะคะยืนดื่มด่ำกับเสียงคลื่นแล้วก็พระอาทิตย์อ่อนๆในตอนเช้าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ7 โมงนะคะสดชื่นมากๆเลยถ้าเกิดว่าได้ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ทุกวันก็น่าจะดีแต่คนเราก็มีภาระหน้าที่การงานที่ต้องกลับไปรับผิดชอบนะคะนี่เรียกว่ามาชาร์จแบตให้กับชีวิตของเราเลยก็ว่าได้คลิปนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเก็บเสียงทะเลเสียงธรรมชาติมาฝากทุกๆคนละกันในคลิปถ้าสังเกตก็จะได้ยินเสียงนกร้องตลอดเลยคือเราจะได้ยินเสียงแบบนี้เฉพาะที่เป็นต่างจังหวัดแล้วก็ที่ยังมีธรรมชาติจริงๆอยู่เท่านั้นนะและนี่ก็เป็นอาหารเช้าที่ทาง Cross to ได้เตรียมไว้ให้กับแขกที่มาพักนะคะก็จะมีเหมือนปกติทั่วไปแล้วก็สามารถสั่งเพิ่มได้ก็เป็นข้าวผัดทะเลแล้วก็ออมเล็ตอันนี้ต้องสั่งแยกสั่งเพิ่มแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับช่วงนั้นๆของแขกที่ไปพักด้วยนะคะแต่ละช่วงที่สังเกตคนอื่นๆที่เขาไปกันก็จะได้อาหารไม่เหมือนกันนะคะก่อนที่จะเช็คเอาท์กลับกรุงเทพกันก็ลงสระว่ายน้ำอีกสักรอบหนึ่งเมื่อวานลงไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายวันนี้ก็จะมาให้ดูบรรยากาศสระว่ายน้ำส่วนตัวสระเล็กๆที่แบบก็พอว่ายได้ค่ะโผล่ไปโผล่มาพอว่ายให้เหนื่อยได้อยู่นะและสำหรับวันนี้ Lady Story by Sarin ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะพาไปทำอะไรก็ติดตามนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย